3 2แนะนำตัวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คือแนะนำตัวแหละโอเคครับเอาใหม่นะ เอาใหม่ครับ5 4 3 2สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับนักคุณสเกรนนะครับชื่อเล่นชื่อเพิร์ดรับบทเป็นเคนในคินพอดในซีรีส์นะครับ เย้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสโลแกน อันนี้มันต้องมีจริงๆใช่ไหม อาจจะเป็นคนพูดน้อยนะครับแต่ว่ารักเต็มใจนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวพัฒน์ผลบูรณ์ครับชื่อเล่นชื่อบายครับรับบทเป็นอาร์มครับผมในคินพอดเดอะซีรีส์ครับผม เย้ ไม่มีสโลแกนครับไม่ต้องถามผมตัดไปก่อน ตั้งบทเลยเหรอสวัสดีครับโบราณกมลซาเตอร์ครับผมชื่อเล่นชื่อเจฟครับผมรับบทเป็นคิมหันครับคิมหันนะฮะแปลว่าฤดูร้อนฮะฤดูร้อนที่ร้อนกว่าฤดูหนาว โอเค ชื่อบาร์โค้ดนะครับตินสิทธิ์อิสระพงษ์พรรับบทเป็นปอร์เช่นะครับไม่มี แต่มีท่านะ มีเอาซะหน่อย1 2 3ทำครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่อนันทสิทธิ์ปัญญางามชื่อเล่นชื่อน็อตนะครับ ก็รับบทเป็นบิ๊กครับ ก็ฝากถึงมาเฟียทุกคนนะครับว่ามาเถอะครับลูกปืน เดี๋ยวจะเคี้ยวให้เหมือนลูกอม สวัสดีครับ ชื่อบิวจักรพันธ์พุทธาครับ รับบทเป็นพีทนะครับ พร้อมรบไม่พร้อมนัก แต่พร้อมรัก 24 ชั่วโมงนะครับคนลูกทุ่งเลยอ่ะ สวัสดีครับผมวิชภาสสุเมติกุลครับชื่อเล่นชื่อไบเบิลครับรับบทเป็นเวกัสครับผม ปอบมือปอบมือปอบมือโอ้ยขอโทษ What happens in Vegas stays in Vegas อะไรครับ ครับผมโอเคเริ่มจากคำถามแรกเลยให้เพิร์ดถาม รู้สึกยังไงที่ได้มาเล่นเรื่องคินพอดนะครับ ครับผมเริ่มจากใครก่อนดีครับ ถามนักแสดงคนใหม่ดีกว่าคุณบิ๊กนะครับ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เล่นก็คือก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนครับ แล้วก็ดีใจที่จะได้จับซันยู ดีใจเหมือนพี่น็อตเลยครับ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับครับ ปอบมือก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่ได้ถ่ายแล้ว ดีใจที่ได้ถ่ายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวสักทีเรารู้สึกว่าเราดีใจที่ได้กลับมารับบทแบบนี้อีกครั้งหนึงแบบ officially ตื่นตัน นะเรารู้สึกว่าบทนี้มันท้าทายกว่าเดิมมาก แล้วมีความโตขึ้นกว่าเดิมมากดุดันกว่าเดิมมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบทุกคนก็รู้สึกท้าทายแล้วก็พร้อมที่จะทำกันบ้านเพื่อที่จะแบบรับบทนี้ให้เต็มที่ครับ ไม่มีคน โอ้โหเป็นไงล่ะ บทบาทที่ได้รับต่างกับตัวเรามากแค่ไหนครับผมถามคุณก่อนเลยครับ คืออันนี้อยากตอบรวมๆด้วยเพราะว่ารู้สึกว่านักแสดงทุกคนในคินพอดเนี่ยคือเหมือนแบบถอดออกมาจากนิยายแบบถอดออกมาจากบทเลย ทุกคนแบบบุคลิกท่าทางทุกอย่างคือเหมือนเป็นไม่ใช่ชีวิตจริงๆอ่ะคือมีความแบบเหมือนมากๆอะไรเงี้ยส่วนของผมเองเนี่ยคิมหันเนี่ยผมรู้สึกว่าพาร์ทของมีการแบบแพชชั่นเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีพาร์ทของความเป็น introvert บางๆที่แบบชอบคิดอะไรคนเดียวเฟื่องคนเดียวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคล้ายๆกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีความแบบโหดเหี้ยมอำมหิตเลือดเย็นของคิม คุณเป็นคนแบบนั้นเหรอ ฮะ เป็นคนแบบนั้นใช่ไหม ผมเป็นคนน่ารักครับผมเป็นคนน่ารักครับ ทำเสียงก้อนทำไมนักแสดงเก่าไปแล้วเดี๋ยวถามนักแสดงใหม่บ้างว่า อีกแล้วเหรอครับ อ้าวมันต้องครบทุกคน ไม่คิดจะตอบได้เหรอ เดี๋ยวคำถามหลังๆมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ กับบิ๊กค่อนข้างเป็นตัวเองครับ รู้สึกว่าก็เป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจแล้วก็รักใครก็คือมีความจงรักภักดี แล้วก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จเราก็คือแบบเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังคอยแอบดูเขา จริงๆเรารักเขาเลยเราแอบรักเขา ใช่เราแอบรักเขาแต่ว่าก็แบบก็เปิดเผยมากไม่ได้โอเคครับขายของกันเนี่ยแอบขายของนะ ไม่ค่อยต่างนะครับ คือด้วยความที่ว่าบทปอร์เช่เนี่ยมันเป็นบทที่แบบเด็กครับผม ซึ่งมันก็คล้ายๆผม ก็คือมีความ ไม่คุณช่วยน้องหน่อยคุณช่วยน้องหน่อย มีความบริสุทธิ์อะไรเงี้ยครับ อุ๊ย มีความบริสุทธิ์อะไรเงี้ยครับ อุ้ย
ก็คือน้องเป็นเด็กบริสุทธิ์ เดี๋ยวน้องอายุ 17 เองนะครับทุกคนห่างกับเราแบบ 9 ปีอะ ตอนพวกเราอายุ17เราเป็นแบบนี้ปะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ผมจำได้ คุณจะมาจำได้ไง คือช่วงนี้ได้ข่าวว่าคือฝึกหนักมากเวิร์กช็อปทั้งคิวบูแล้วก็คิวแอคติ้งอะไรเงี้ยแบบเป็นไงกันบ้าง อันนี้แค่ยกตัวอย่างของผมก่อนนะครับ คือช่วงนี้ผมพยายามฝึกพูดภาษาไทยเยอะๆนะครับ จะได้พูดให้ชัดครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอผมข้างนอก แล้วผมพูดไทยช้าๆแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับ ผมกำลังฝึกอยู่ ยอดจบเมื่อไหร่ อย่างคนที่ฝึกคิวบูหนักๆก็น่าจะเป็นพวกของบริการด้วย ครับผม ใช่หนักก็มา หนักไม่หนักก็ ยังว่าหนัก ถ้าใครติดตามอินสตาแกรมของผมก็จะเห็นมันมีภาพหนึ่งที่นิ้วเท้ามันถูกพันด้วยผ้าก็ ไปเรียนครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็คือครับผมก็เราทุกคนเลยไม่ใช่แค่บริการนะครับ เต็มที่กับเรื่องนี้มากจริงไม่ว่าจะฟิตเนสไม่ว่าจะการพูดไม่ว่าจะคิวบูต่างๆนะครับก็ฝากทุกคนด้วยครับติดตามด้วยนะ ใช่ครับ ถามถึงในพาร์ทของ acting บ้างคิวบูแล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างถึงคิว acting คิว acting เหรอ ก็ดุเดือดไม่แพ้บูเลยครับ ใช่เพราะว่าเรามีการเวิร์กช็อปกันมากขึ้น ใช่ค ช่ รั ว บ งนี้ก็เกือบจะทุกวันเลยดีกว่านะครับ ก็คือจริงๆอ่ะเวลาเตรียมตัวถ้าเทียบกับเมื่อก่อนด้วยแบบสถานการณ์โควิด เรามีแบบเวลาน้อย ก็เลยมันต้องแบบเร่งแล้วก็แบบค่อนข้างโหดในการฝึกสอนแบบ acting อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบตัวละครมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสคริปต์เดิมเนาะหลายคนเนี่ยต้องทำกันบ้านกันใหม่ แล้วก็แบบว่าดีเทลใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเราต้อง adjust ภายในแบบเวลาที่แบบกระชั้นชิดมากๆ เพราะว่าเราใกล้ที่เราจะต้องแบบเปิดกองแล้วก็ถ่ายทำกันแล้วเนี่ย ความยากของเรื่อง Kin Pos คืออะไร บอกตรงๆเลยนะครับ คือมันไม่มีอะไรยากหรอกมันยากในเรื่องของนักแสดงนิสัย การทำงานร่วมกัน ถ้าเป็นพี่ๆทีมงานแล้วคือน่าจะปวดหัวเอาเรื่องอยู่ แต่ละคนคือแบบปวดหัวอยู่นะ ทีมงานด้วย รวมก็คือทีมงานก็ได้ปวดหัว ความยากของเรื่องก็คือมันต่างจากนิยายค่อนข้างเยอะครับ มันเพิ่มไปในเรื่องของดราม่ามากขึ้นมีแอคชั่นมากขึ้น แล้วก็เน้นความเรียวมากขึ้นเป็นเรื่องของชีวิตคนหนึ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ช่วยหน่อยเหรอ กำลังเข้าสาย คือแบบถลอกหมดแล้วเนี่ยถลอกหมดแล้ว คืออย่างที่บอกคือเวลามันกระชั้นชิดมากแล้วพอมันเวลากระชั้นชิดเนี่ยแล้วยิ่งคาแรคเตอร์เปลี่ยนด้วยเนี่ยคือมันยิ่งทำให้เราต้องแบบ adjust เพราะว่าเรายังติดตัวละครเก่า ก็ตัวละครนะครับก็จะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอย่างตัวพีทเองก็จะเป็นคนที่มีหลาย ๆ มุมเหมือนกันหลายคนอาจจะเห็นมองว่าพีทเป็นคนที่สดใสแต่จริง ๆ แล้วเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาก็อาจจะมีมุมใหม่ ๆ ของเขาเหมือนกัน ก็จะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับ ๆ ทำให้ ว่าทุกตัวละครมีคอนฟ lict ของมัน ใช่ใช่ มันไม่ได้เป็นแบบว่าขาวไปเลยแบบไม่เป็นคนดีมากๆหรือว่าเป็นคนเลวมากมันเป็น ใช่ แบบ ครับ เทาๆกลางมีความต้องการแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการอะไรเงี้ย ใช่ มีความ ใช่ flict ของมันครับผม ครับ ถ้าเลือกเปลี่ยนบทบาทได้1 ครั้ง อยากรับบทเป็นใคร ผมไปก่อนก็ได้ เอ ผม หยกใช่ไหม ได้ เอ ผม หยกใช่ไหม ผมไม่อยากเปลี่ยนบทเลยไม่อยากเปลี่ยนบทครับผมชอบเวกัสผมว่าบทเวกัสดีที่สุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะเถียงเหรอ แต่ผมชอบตูดไปกันมากข่าวแต่ผมชอบตูดไปกันมากข่าว ของตัวบิวเองบิวอยากเป็นเวกัสอะจริง ๆ อยากโชว์สิ ตัวเวกัสเองคือเขามีความซับซ้อนในตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นอินโทรเวิร์ตค่อนข้างสูงเลยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับตัวบิวหน่อย เพราะว่าแบบเดี๋ยวบางทีเขาก็หัวเราะบางทีเขาก็แบบร้องไห้แล้วก็เป็นบ้าเลยครับร้องไห้แล้วก็เป็นบ้าเลยครับ อยากเป็นแทนคุณครับ ไม่ในมุมที่แบบทำอะไรก็ได้ ทุกคนเอาใจทุกคนตามใจ คนก็พอใจเยอะอยู่นะ ใช่ เราทำอะไรได้หรือเปล่า ไม่ได้ เป็นปอร์เช่เหมือนเดิมไหมล่ะครับไม่อะไรอะเป็นตัวอื่นไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่รู้จักตัวละครอื่นเลยครับ แค่นี้ครับ จริง ๆ ตอนแรกเนี่ยแคสอะมาแคสวันแรกสุดเลยคือแคสเป็นแทนคุณ สักหน่อย อย่าเลย ในรอหน่อย3-4แทนคุณ มาดูซีรีส์กับกูเดี๋ยวนี้ มาดูซีรีส์กับกูเดี๋ยวนี้
ด้วยบทจริงๆแล้วอ่ะคือแทนคุณจะมีความลูกครึ่งทุกคนนี้มีความลูกครึ่งหมดเลยแต่ปรากฏว่าคือพอมาเป็นซีรีส์เนี่ยก็มีการอัดแอปมาเป็นคือ2คนเป็นตีอีกคนหนึ่งเป็นฝรั่งเราก็เลยได้มารับบทเป็นคิมแล้วรู้สึกว่าคิมเนี่ยแหละเหมาะกับเราสุดแล้วเรารู้สึกว่าแบบมีความใกล้เคียงกันแบบสูงมากที่สุดเลยฮะ ผมอยากเป็นคิมครับ เฮ้ยทำไมครับ คือผมรู้สึกว่าคิมเขามีความลึกลับของเขาอยู่ คือด้วยความที่เขาเป็นคนไม่พูดด้วย แล้วก็บุคลิกของเขาเนี้ยมันทำให้คนดูคนมองเข้าไปแบบเฮ้ยมันน่าสนใจนะ เพิร์ดอยากลองเป็นคุณกรณ์ได้ไหมครับ เพราะว่า เจ้าใหญ่เลยนะ ไม่ก็คือผมชอบท่าของเขาจะมีแบ จะ บ แย่งบทเขาเลยเหรอ ไม่โอ้โหให้ไหมครับ ไม่เอานะครับ จะมีความสนุกแบบไหนในคินพอสที่แบบเป็นเวอร์ชันใหม่ อย่างที่บอกครับมันตัวละครมันจะดูมีความเป็นคนเป็นมนุษย์มากขึ้น แล้วมันจะมีความเรียลมากขึ้น มันจะไม่ใช่แค่ตัวละครในนิยายแล้ว คราวนี้มันจะกลายเป็นตัวละครมนุษย์จริง ๆ แล้วมันจะดูสนุกสนานมากขึ้นดูเรียลดูชีวิตจริงมากขึ้นครับ คือผมรู้สึกว่าคนที่อ่านนิยายคือผมรู้สึกว่าคนที่อ่านนิยายไปแบบอะไรรออยู่อ๋อก็เลยพูดเอาตัวเดียว คือรู้สึกว่าคนที่อ่านนิยายเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยสนุกอะไรเงี้ยสามารถมาดูซีรีส์ของเราได้โดยที่แบบเฮ้ยแม่งเรื่องใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างแบบไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนตัวละครแบบที่มีแบบคาแรคเตอร์แบบใหม่ๆอะไรเงี้ยคือสามารถทั้งดูอ่านนิยายก็ได้หรือว่าจะดูซีรีส์ก็ได้สนุกเหมือนกันครับผม ผมคิดว่าที่สนุกกับก็คือจะเป็นแอคชั่นครับผมการบู๊หรือว่าในการใช้อาวุธครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ซีรีส์วายมันไม่ค่อยมีแบบว่าแอคชั่นแบบเดือดขนาดนี้ครับผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกมากครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือแบบด้วยแบบความเรียลแอคชั่นอะไรอย่างนี้นะครับ คือถ้าสมมติว่าแบบผู้ชมไม่ได้เป็นแบบแฟนแบบซีรีส์ BL มาก่อน ยังดูได้เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของมนุษย์มากกว่าคุณไม่ต้องแบบไปดูมากไปว่ามันเป็น BL มันจะมีแบบเรื่องของแบบผู้ชายไม่ใช่อย่างนี้คือแบบมันเป็นเรื่องของมาเฟียแท้ๆนะครับ สำหรับนักแสดงใหม่นะครับ เจอแก๊งอนุบาลมาเฟียครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ ชอบชื่อนี้จังเลย อ่ะพวกคนในซีรีส์ พี่นอนก่อน ก็แหมน้องเริ่มอยู่เป็นก็ตอนแรกก็คือแบบว่าจินตนาการภาพเพื่อนๆไว้เป็นแบบว่าแก๊งมาเฟียก็ทุกคนน่าจะแบบขึมๆแต่ว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วครับมันคือแก๊งเทเลทับบี้อะครับ ครับแบบเป็นแบบนี้ครับ มาเจอพี่เขาครั้งแรกก็แบบรู้สึกตกใจว่าแบบเรามาเจอสังคมใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยเราจะได้เราจะเข้ากับเขาได้เหรอ สังคมที่ดีหรือไม่ดี ทำไมผมรู้สึกไม่ดีเลย แต่ว่าพออยู่กันไปเรื่อยๆครับมีกิจกรรมร่วมกัน ก็รู้ว่าเข้าไม่ได้จริง ใช่ครับ เข้ากันได้ดีครับเป็นครอบครัวแบบอบอุ่นกันเลยครับ ได้ข่าวว่านักแสดงเข้ากันดีมาก ทำยังไงถึงสนิทกันไวอ๋อ เราได้ไปทริปกันนะครับผมเราไปหัวหินกันไปทำใช่ครับเล่นสวนน้ำ ขอสลับเป็นตากล้องหน่อยได้ไหมครับ ไม่ไหวแล้วเหรอ คือด้วยความที่เราอยู่กันมาก่อนแล้วนักแสดงเก่าเนี่ยคือเราก็สนิทกันมาก่อนแล้ว สนิทเกิน พอมีนักแสดงใหม่ก็มาแล้วอาจจะมีแบบแกลบบางอย่างบิทวินบางอย่างที่แบบรู้สึกว่ายังไม่ได้สนิทแล้วเรารู้สึกว่าเป็น outsider อะไรเงี้ยแล้วก็มีทริป outing นั่นแหละที่แบบให้เราได้ไปแบบละลายพฤติกรรม แล้วมันคือ ice breaking แบบเกินไปนิดนึงอ่ะ ทุกคนจะได้เห็นในคลิปวิดีโอนะครับผมที่เราไป outing กันจะได้เห็นบาร์โค้ดกรีดนะครับผม สบายเว้ย สบายครับ มาโค โอเค ฝากคินพอสหน่อยครับ อยากแบบบอกทุกคนก่อนเลยว่าขอบคุณจริงที่แบบยังซัพพอร์ตเรามาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ติดตามเรามาแม้ว่าแบบมันจะใช้เวลานานมากๆเนาะเราก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมคินพอสซีรีส์เพราะว่าทั้งเราเองนักแสดงทุกคนนะครับผมหรือว่าทีมงานทุกคนเนี่ยก็ทำงานกันแบบเต็มที่ด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดมากๆแต่ว่าเราก็แบบใส่เต็มกันหมดนะครับผมซึ่งรับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคือจะเป็น BL ซีรีส์มาเฟียเรื่องแรกที่ดุดันเข้มข้นแบบที่ไม่ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับผมแล้วก็รับรองว่าสนุกสำหรับใครที่ไปอ่านแบบ
นิยายมาหรือว่าไปดูสปอยที่ไหนมาเชื่อว่าไม่มีทางที่จะแบบรู้ได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นยังไงเชื่อว่า ไม่ แบ ถึ บ งครึ่งแน่นอน แน่นอนครับผม For our international fans, we know you've been waiting. We've been all working very hard on Kinporsche the series. Us, the actors, and the production crew have been, pouring our hearts out for this series, and I hope that you keep looking forward to it and continue to support us. Thank you very much. 日本人の皆様いつも応援ありがとうございます。ちょっとこの金峰酒の撮影ちょっとかなり時間かかりましたけど、いつも応援してくださってありがとうございます。そして来年ぜひご覧ください。ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ